เอาละสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้เดี๋ยวจะมา ติดพอดีว่ารื้อห้องแล้วเจอของเล่นก็เลยจะเอามาติดเล่นงานนี่เทอร์โบคนจนตัวนี้จริงๆตอนแรกผมซื้อมานานแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่งเจอเก็บห้องแล้วก็เพิ่งหาเจอมันเป็นเสียงตัวทำเสียงเขาเรียกว่าอะไรวะเหมือนกับทำเสียงเทอร์โบอ่ะผมเรียกว่าเทอร์โบคนจนซื้อมานานแล้วไม่ได้ตอนนั้นไม่รู้ซื้อมันทำไม100 กว่าบาทเพิ่งเจอก็เลยเนี่ยเดี๋ยวลองเอามาถ่ายทำเล่นดูดิเดี๋ยวถอดท่อแล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปดูดิเสียงจะเป็นไงมันจะเป็นเสียงฟีดฟีดฟีดเหมือนกับเสียงเทอร์โบนะฮะตอนนั้นผมเรียกว่าเทอร์โบคนจนซื้อมาเป็นเกือบปีแล้วมั้งแต่ว่าวางไว้แล้วก็หาไม่เจอตอนนั้นไม่รู้ซื้อมันทำไมด้วยเห็นเขาวางขายไว้อยากได้อยากลองไงก็เลยเอามาเดี๋ยวมาถอดท่อก่อนโอ้ยนี่ไม่มีมืออีกแล้วต้องใส่หมวกทำอีกแล้วแต่ไม่รู้จะติดได้หรือเปล่านะเพราะผมก็ไม่เคยลองไอ้เหี้ยผิดทางเอ้ยทางไหนวะทวนเข็มถูกแล้วนี่หว่าจริงๆว่าจะเอามาใส่นานแล้วอยากลองดูแต่ว่าหาไม่เจอห้องมันรกเกินวันนี้เก็บห้องแล้วเจอพอดีตอนแรกงงมันคืออะไรวะโอ้นึกได้ไอตัวทำเสียงเทอร์โบนะเห็นเขาใส่กันในรถกระบะนะฮะพวกรถเก๋งพวกอะไรนะผมเห็นในคลิปอ่ะเขาเอาไปใส่กันผมลองเอามาใส่ในบิ๊กไบค์ดูเสียงเทอร์โบราคา100 กว่าบาทดูดิมันจะเป็นไงผมว่าเสียงมันต้องทุเรศแน่เลยนี่มันใส่ยังไงวะเนี่ยอ๋อนี่มันจะอยู่อย่างนี้แน่ว่าแล้วใส่ไม่ได้น็อตสั้นไปนะต้องซื้อน็อตอีกไปขี่รถไปซื้อน็อตก่อนอีเหี้ยท่อกูก็ถอดออกแล้วโอ้ยขี่ไปทางนี้แหละจะต้องเอาท่อไปฝากป้าไปก่อนซิงเลยน็อตสั้นป้าครับขิมฝากของหน่อยดิแม่เดี๋ยววางอีกสักประมาณ10 นาทีเดี๋ยวมาเอาขิมออกไปซื้อของแป๊บนึงวางไว้ตรงนี้ได้ป่ะวางไว้ได้ไหมแป๊บเดียวขี้เกียจเอาขึ้นไปข้างบนไปซื้อน็อตหน่อยเดี๋ยวเราขี่รถไปซื้อน็อตกัน เซ็งเลยกะไว้แล้วมันต้องไม่ถึงเดี๋ยวมาแล้วป้าไอ้ที่กูจะเอาไปยังไงวะเนี่ยน็อตนี้ใส่ไว้ในรูนี้แล้วกันโอ้เสียงแบบขี่ไปแบบไม่มีท่อเลยน้ำมันก็จะหมดเสียงโคตรดังเดี๋ยวไปซื้อน็อตกันวิ่งไม่ออกเลยอ่ะไม่มีท่อดีนี่เนี่ยหลังมอปิดเทอมแล้วคนไม่เยอะโอ้เสียง น็อตอย่าหล่นนะเว้ยเราจะขึ้นสะพานไหวไหมเนี่ยอย่าหล่นนะเว้ย
ก็ได้เอาลืมหยิบเป๋าตังค์มีน็อตเบอร์นี้ขายไหมฮะยาวหน่อยน่าจะไม่มีนะมันเอ็มอะไรเอ็มตัวนี้เรามีไหมน่าจะ M5 แต่หัวอย่างนี้นะไม่เอาหัวยังไงก็ได้ฮะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมขี่รถเอาตังค์มาอีกทีได้ป่ะผมลืมหยิบเป๋าตังค์มาตัวละกี่บาทฮะเดี๋ยวดูก่อนเอากี่ตัวครับเอาตัวเดียวอ๋อจ้าเท่าไหร่ครับ6 บาทเดี๋ยวผมเอามาให้นะฮะลืมเลยโทษทีครับหาตรงปลาเลยเขาไม่รู้เลยเอาไอ้แผ่นนี้มาปิดโอ้ลืมหยิบเป๋าตังค์มานะฮะเดินแววท่อก่อนเอาฮะไปเอาท่อกับเทอร์โบคนจนมาเดี๋ยวที่จะใส่ได้ครับเปล่าน่าจะหายร้อนแล้วมั้งฮึบเขียนนี้มาแล้วเทอร์โบคนจนโอเคเชี่ยร้อนรอมันหายร้อนกันนะเดี๋ยวมาใส่กันดีกว่าน่าจะหายร้อนแล้วได้เดี๋ยวใส่ไปข้างในอย่างนี้ครับมันก็จะอยู่ข้างในประมาณเนี้ยดูดีจะมีเสียงว่านั่นปั๊กไอ้กุญแจกูอยู่ไหนวะเนี่ยดูดิมีเสียงว้าวไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยจบแล้ว100 กว่าบาทกูไม่มีอะไรเกิดขึ้นซาดอุตส่าห์ออกไปซื้อไม่เฟี้ยวเลยหมดกันไหนว่าไม่เห็นมีเสียงเลยถอดเทอร์โบไม่มีคุณภาพโอ้ยก็เป็นว่าใครที่จะไปซื้อมาเล่นนะฮะก็แนะนำว่าอย่าดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยรู้สึกจะ100 กว่าบาท100 นิดๆจบเซ็งเลยนึกว่าจะมีเสียงอุ้ยร้อนนี่กูต้องมานั่งใส่ท่อเดิมกลับอีกใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวใส่ต้องเช็ดท่อก่อนเสื้อแม่งเนี่ยมันจะเป็นรอยนิ้วนะฮะ ก็แนะนำว่าอย่าไปซื้อกันมาเล่นนะเปลืองเงินเปล่าๆ100 กว่าบาทไม่ได้เฮียอะไรเลย
เหนื่อยเปล่าๆนึกว่ามันจะมีเสียงฟิวๆเหมือนกับเทอร์โบไม่เลยผิดหวังใส่ยากลำบากแล้วเหลือเกินโอ้ยกว่าจะเสร็จก็เอาเป็นว่าวันนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์แล้วก็ใครกดซับสไครต์ก็อย่าลืมกดระฆังกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ